วันนี้เรามาอยู่กับรายการเล่นกับเพื่อนอีกแล้วนะครับและอันนี้คือเพื่อนของเราคนเดิมนะครับชื่ออะไรครับ สกายครับ ตอนนี้เรามาอยู่แบบอะไรครับสกายแบบอะไรครับ แบบอาดัสตี้ทริปครับ ว้าวใช่ชื่อว่าน่าสนุกแล้วใช่ไหมล่ะครับที่อยากรู้ว่าในแบบนี้เป็นยังไงเนี่ยตามพวกเรามาเลยครับตอนนี้โอเคครับและตอนนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ good ต้อง เป็น เอา เกมเอาดัส ใช่ เกมแต่เป็นเกมเลย ใช่ในเกม โอเคเปิดประตู เปิดประตูก่อนเลยอ๋อผม วันนี้เรียกรถอะไรอ่ะรถเป็นรถแวนหรือว่ารถเก๋ง รถเก่งดีไหมรถแวนดี ว่าน่าจะรถเก๋งเพราะรถเก๋งมันจะขับสะดวกกว่า รถเก่งเดี๋ยวช่วย แต่ว่ารถแวนมันบรรทุกของได้เยอะกว่านิดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะไปบรรทุกของอะไรเยอะหรอก มั้ง วันนี้ผมถามหน่อยวันนี้เราหมายของเราคือกี่เมตรครับ ไม่รู้แต่ว่าถ้ารถขับไปได้เท่าไหร่ก็เล่นตรงนั้นเลย ผมว่าวันนี้อย่างน้อยเราได้อย่างน้อย1,000 เมตรละ โอ้ใช่มั้ง น่าจะเพราะคนอื่นเขาไป50,000-100,000กัน โอ้ซึ่งเป็นอันที่ใหญ่กว่าแล้วเราต้องหาผ้ามาเช็ดรถไหมสกาย ปัดน้ำฝนเนี่ยปัดที่มันเอาไว้อยู่ตรงไหน เขาเช็ดให้กันโอ้ โอ้ แต่ก่อนมันจะเป็นสกอตไบรท์นะแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วอันนี้คืออะไร อย่าลืมนะครับว่าเรามีหลอดอาหารกับสตามิน่าตามเดิมด้วย โอ้ใช่ แปลว่าเราต้องกินเหมือนกันเราต้องกินด้วย แสดงว่าเราต้องเก็บของหรือเปล่า เราต้องเก็บของครับเราต้องเอามาอัปเกรดรถตัวเองแล้วก็หาของกินมากินด้วย นี่ไงรถนี่ไงของกิน ใช่ อันนี้ เราก็ต้องรถใสสะอาดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเขาวางของกินไว้นะมีกล้วยมีอันนี้ด้วย เราอยากแต่เราก็อยากบรรทุกของเยอะนะมันจะทำให้รถมันหนักแล้วมันจะขับไปได้ช้า โอเค แอปเปิลเอาไว้ท้ายรถก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเอากระโปรงหลังมาก่อน นี่อันนี้มีกล้วย เนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะหา คือเราต้องใส่ประตูรถที่ครบนั้นไม่งั้นเดี๋ยวตอนทิ้งทรายมามันจะแบบ โอ้ มันจะแบบทำให้เราเลือกรถได้ เจ๋งแล้วไอ้ที่มันเป็นก่อนหน้ารถเราต้องใส่ไหมไอ้กรอบหน้ารถอ่ะ กรอบหน้ารถยังไง นี่ไงเจอแล้ว ฝากระโปรงรถเลยเหรอ ยังไงหน้ารถอ่ะ เราไม่ต้องใส่หรอก ถ้าเขาอยากตกแต่งอยากใส่แล้วเดี๋ยวเขาใส่ไฟด้วย จะได้เป็นรถที่ดีเยี่ยม โอเคแต่เดี๋ยวเขาเติมน้ำมันแป๊บนึงนะแล้วก็คันนี้ต้องเติมน้ำมันเพราะฉะนั้นใช่เราต้องหาน้ำมันระหว่างทางถ้าเกิดน้ำมันหมดเราก็แบบต้องขับรถไปเอา โอ้ขับรถไปเป็นไป คือถ้าเกิดเราเป็นน้ำมันหมดเนี่ยเราต้องใช้มือผลักก็คือกด F ที่รถกด F ที่รถ แล้วก็รถที่เราต้องใส่ไปหรือว่ายังใส่อะไรไม่หมดเลย ใส่ไปใส่ทุกอย่างที่มันจำเป็นไปหมดแล้วก็เอาอาหารไปด้วย แล้วตอนนี้ใส่หมดหรือยังไอ้กระโปรงหน้ารถอะเขาจะได้ใส่หมด ยังเอาหม้อน้ำไปด้วยหม้อน้ นะคะแต่เขาไม่รู้จักอะเดี๋ยวเขาวางไว้ก่อนละกัน ำโอเคหม้อน้ำอันนี้หมดแล้วกระโปรงหน้ารถหมดแล้วเดี๋ยวเขาใส่กระโปรงหน้าเลย แล้วมันมีไอ้พวกนี้คืออะไรเหรอ อะไรอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นกรอบอะ บอกไหน เนี่ย กันชน หน้ารถใช่ปะ หน้ารถ โอเคเรียบเลยรถเราจะได้สวย คนไทย สวยดี เฮ้ยมีปืนด้วย เฮ้ย มีปืนแบบใน เก็บ ไป ไป ได้ แล้ว ซอมบี้ได้ เราใส่ ฮามีซอมบี้เหรอเขาจะหัวหอมแฮมเบอร์เกอร์ มี
ซอมบี้ในบ้านไงเราก็ต้องสร้างเพื่อเอาของเพื่อเอามาใช้ เขาเจอหัวหอมอันนี้เดี๋ยวเขาเอาไปวางข้างล่าง เกิดถือว่าเรากินนะจ๊ะ นี่เขาจะแฮม เอา เบอร์ ไม่ เก ย่ อ อย ร์ ยายเขาจะเอาไม่ย่อยยาย ใครอ่ะ ไม่ย่อย ไหนคนไว้ เขาจะเอาไม่ย่อยยายอยู่มองไปด้วย นี่เดี๋ยวเขาเอาของหัวใหญ่ไปด้วย ครับเต็มเอาไม่ย่อยยายอยู่เลยไม่ย่อยยายอยู่จะปวดรถไปนะ ไม่ยอดใหญ่หญิงเป็นแม่ย่านางไงแล้วก็โปรงหน้าใส่แล้วใช่ไหมเขาลืมว่ามันมีว้าวโอเคเขาลืมว่ามันมีแอทเทล เดี๋ยวเขาขอเอาไฟฉายไปด้วยเผื่อตอนกลางคืน โอเคดีเลยถ้างานเขาปิดแล้วนะโอเค แล้วอย่าเพิ่งอย่าขอเอาไฟฉายใส่เลย แล้วกดเปิดยังไงไหม ก็คือคลิกเลยคลิกที่ฝาโปรงแล้วก็ดันเมาส์ขึ้น โอเคแล้วตอนนี้ต้องมีใครเอา เราจะเอารถพ่วงไปด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ มันจะเก็บของได้เยอะขึ้นจะบอกนะว่าระหว่างทางเนี่ยเรามีร้านขายของให้ขายของแล้วได้เป็นเงินด้วย สกายแล้วไอ้ข้างหลังรถที่มันอยู่ว่างเปล่านี่คืออะไรอ่ะว้าวไอ้ที่มันว่างเปล่าอ่ะ มากกว่า อยู่ข้างหลังรถอ่ะ ไหน มันเป็นอันว่างเปล่ามันเป็นอันโล่งๆอ่ะไม่รู้ว่ามันต้องใส่อะไรหรือเปล่า ใช่เหรอไม่ต้องหรอก โอเคไม่ต้องใช่ไหมเริ่มเลยเปล่า เออ เดี๋ยวเขาขอนั่งข้างหลังได้ไหมเราเปิดประตูยังไง ไม่ชัดเดี๋ยวขอ โอ้ โอเคเดี๋ยวชัดละ กดเปิดยังไงหรอ คลิกที่ประตูแล้วก็ดันเมาส์ออก ฮะเขาไม่ได้เล่นพร้อมอ๋อได้แล้ว เลยกดปุ่มแล้วก็เปิด คลิกทางที่ประตูแล้วก็ ดันออก โอเค แล้วเขาก็เข้าไปนั่งเลยใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเขาขับรถเอง แป๊บนึงนะเขาขอนั่งก่อนแล้วเขาปิดประตู โอเค แล้วเขา ปิดแล้วเยี่ยมเลย โอเคนะไปเลยนะ โอเค ว้าว ไป ปังใหญ่ว้าวบายบายบ้านที่เรารัก ไปกันเลยครับเราต้องประหยัดน้ำมันด้วยนะเพราะว่าน้ำมันเราเพียง9 ลิตรน้ำมันเรามีแค่9 ลิตรเองเหรอ มันมีให้แค่9 ลิตร ว้าว นี่เราไม่กี่ทีก็ถึง100 เมตรแล้วเหรอ ใช่ วันนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะให้ถึง 1,000 เขาว่าถ้าเกิดเป้าแรกเป็นแบบมี1,000เป้าที่2เลยคือ5,000 โอเค อย่างน้อยไปให้ถึง 1,000 ก่อนน้อยสุดเลย ว้าวไม่พอเลยสิมีอะไรหลงเข้าเลยเครื่องเราเป็นเครื่องของดาบเลยเนี่ยยังไม่ซื้อรถ EV นะแต่ที่จริงอ่ะเกมนี้มันมีที่ซื้อรถ EV แต่ว่ารถ EV มันหมดเทศกาลไปแล้วแหละใช่ไหมหรือเปล่าเฮ้ยเจอเหมือนบ้านข้างหน้าอ่ะก็จะเป็นบ้านไม่ใช่สิอย่าบอกนะร้านลุงแดนใช่ไหม แดน เราลองไปกันดู สัตว์ชุลีโอเคเราอยู่บนรถ โอเคเราลองไปอันนี้ แล้วมันมีซัมบี้หรือเปล่า ไม่มีอันนี้เป็นร้าน ร้านลูก ยายอันนี้ร้านคุณยาย ร้านลูกยาย อย่าเอาของนะเราต้องใช้ เราต้องข ต้อง โม ขาย ยของไม่ได้ค่ะเฮ้ยมีของอยู่เยอะเลยให้เราซื้อมี
มี RPG ด้วย เฮ้ย แต่เราต้องใช้เงินซื้อว่ะจริงเรามีเงินอยู่สูงเองอะ เออจริงจริง แค่มาแวะดูเฉยๆไม่มีอะไรไปต่อย ายบ๊ายบายเฮ้ยสกายรอเราด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายยาย บ๊ายบายคุณยายแอปเปิลบี ขึ้นมาเลย แป๊บนึงเขาขอสวัสดีคุณยายแอปเปิลบีแป๊บนึงตอนนี้เรามีอยู่8จุดอันนี้ลิตร8.6 ลิตรหรือไม่ก็8.5 ลิตรเนี่ยแหละ ปิดมันยังวะ สกายทำไมรถมันดูเอียง ขอปิดถังน้ำมันก่อน ทำไมรถมันดูเอียงว้าว ก็ต่างระดับเฉย ไปต่อเลยว้าว ๆนะเขาจะลองเป็นยึดโอเคได้ละ โอเคเฮ้ยข้างหน้ามันมีอะไรบ้างเหรอ น่าจะบ้าน เขามองไม่เห็นอะสกายจอดรถก่อนได้ป่ะเดี๋ยวเขาจะไปนั่งอีกฝั่งหนึง ได้เดี๋ยวจอดให้ โอ้มันเหมือนขับมันขับรถต่ออยู่เลย มันเหมือนประหยัดน้ำมันไปในตัว เขาก็จะมีการดับเครื่องบ้างอุ้ยหิวเราสามารถหิวตายได้เลยจะบอกให้ เอาออกก่อน เดี๋ยวขอเอาโอ้ ไปหลังรถอะไร ขอเอาของกินของหน่อย เอาแล้วสกายกินหมดแล้วเขาจะกินอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้กินเขากินแค่กล้วยอันเดียว เอาแล้วแอปเปิ้ลน่ะ สายหน้าตกระหว่างทาง เอาโอ้นี่ไงกล้วย แล้วกูจะกินอะไร อันนี้คือกล้วยที่เขา เฮ้ยบ้านคนไปปล้นกัน ไอ้นั่นที่เขาซอมบี้นะเดี๋ยวเขาเอาปืนมาด้วย มันเป็นบ้านคนหรือเปล่าถ้า อีโอเคนะเดี๋ยวเขามาเอาไฟฉายเดี๋ยวเขาเอาปืนไป หูน่ากลัวนะเราจะกรีดไหมเนี่ย ไปกันเลย แป๊บนึงหยิบไม่ได้ทำไมมือเราใหญ่จัง ว้าว ว่าอีไประเบิด ซอมบี้ขี้กระจาย ว้าว ไม่ต้องไปบอก โอเค เพื่อนเลย ตายแล้ว ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะไปเลยทำไมมีอีกปะ ตายแล้วมันตายแล้ว นี่ ไม่มีอะไรแล้ว เก็บเล เฮ้ย ย มีโดนัทด้วยมีโดนัทเร็ว ขอกิน อย่าไปแตะอิง ฮะ อย่าไปแตะถังน้ำมันตะลังสีนะเดี๋ยวเราตาย โดนัทอยู่ไหน นี่โดนัทเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ นี่โดนัท ไหนโดนัทไหนอีกโดนัทนี่ไงวิปครีมโอเคเยี่ยม เฮ้ยอิงเราไปเปลี่ยนเครื่องยนต์รถกันดีกว่า ไปซอมบี้ แป๊บนึงนะอิงเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาตามไปเขาขอทำไมรถเรามันดูเอียง ไม่รู้นะ เอียงมากเลย แล้วใครถอดล้อของเราเนี่ย ไม่รู้ มีคนถอดล้อด้วยสกาย มีคนถอดล้อ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเครื่องยนต์กันดีกว่าเป็นเครื่องยนต์แบบพิเศษเครื่องยนต์ V8 ว้าว โอ้โห อันนี้เขาเพิ่งเจอเขาอันนี้เป็นเครื่องยนต์แรงแล้วกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเขานั่งรอในรถนะ ได้เดินเงิน เดี๋ยวเขานั่งรอในรถเขาจะแบบนั่งรอ จริงๆอะไรเอาไปขายได้ ตอนนี้เขานั่งรอในรถแบบน่ากลัว โอเค เกมนี้มีแค่ซอมบี้ ใช่ ก็มีแค่นั้น อิงมาช่วยถือเครื่อง V8 หน่อย เช้าแป๊บนึงเขาออกก่อน
ว้าย ไปเอาเครื่องยนต์น่ะ ไหนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์รถอะที่มันอยู่ในบ้าน อือหือมันคืออันไหน เอามาเปลี่ยน มันคืออันไหน อันนี้ปะ ก็มีแปดอะ ไอที่มันเป็นถังใหญ่ๆอ่ะ ไอที่มันเป็นถังใหญ่ๆเขียวๆอ่ะ อันนี้แหละ อันนี้ใช่ไหม ก็ต้องเดี๋ยวเขาเช็คก่อนน้ำมันมันเหลือเท่าไหร่0.5ไม่ต้องใช้ละ ทำไมไม่เอา ไม่เหลือน้ำมันแค่0.5 ฮะ0.5 ไม่ได้อ่ะแต่ว่านี่เอาไปได้เราแปะ ถ้างั้นเดี๋ยวเขาเข้ารถเลยปิดแล้วสกายเก็บไว้ด้วยเผื่อได้เปลี่ยนน้ำมันรถเผื่อได้เปลี่ยน โอ๊ย มีท้ายรถนะ ว้ายหัวสกายบังสกายลืมปิดหน้ารถโอเคมาหน่วย โอเค ว้าย คนเมตรแล้ว สกายรอด้วยตกรถ อยากน้ำมัน เนาะ เข้ามาเร็ว รถลื่นอะไรมือ ไปหมดแล้วนี่แหละ อือหือ เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรติดว่ะ เดี๋ยวไปดูให้ เหมือนมีอะไรติดมีอะไรบางอย่างติดเป็นไอ้ อ๋อ เครื่อง ล้อรถ แน่เลย รอรถแน่เลย ล้อรถเหรออ๋อใช่ไม่ได้บอก สกายแกทำล้อรถเบี้ยวปะ จ้ะ เนี่ยล้อรถมันเบี้ยวนี่ไงปกติแล้ว โอเค แกทำล้อรถเบี้ยว ลองเข็นรถหน่อย ว้าวว้าวโอ้ยเขียนรถ โอเคเข็นรถประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปขึ้นถังเราลงเข็นรถประหยัดน้ำมัน ได้โอ้ ไม่ได้แล้ว เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าล้อรถมัน โอเคเดี๋ยวเปิดไฟหน้ารถแหละไม่เป็นไรแล้วเราติดทุกอย่างแล้ว โอเค ตอนนี้เดี๋ยวสกายเดี๋ยวเราต้องจบ EP 1 ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน